ครับผมครับเชิญครับขอไมค์ให้อาจารย์กนกด้วยครับขอไมค์ด้วยครับครับผมเสริมอาจารย์ไพบูลย์กับท่านรองอธิบดีกรมบริษัทนะครับเรื่องโคล้านตัวในเชิงของเศรษฐศาสตร์นะคือตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมี2 หลักก็คือเรื่อง growth เรื่องความจำเริญทางด้านเศรษฐกิจกับเรื่องของกระจายรายได้เพราะนั้นโคล้านตัวเนี่ยถ้าหากไม่ใช้แนวของท่านรองอธิบดีเนี่ยโกรธประเทศชาติไม่เกิดนะครับไม่ปรับฐานการผลิตโกรธไม่เกิดถ้าเพียงแต่โยกย้ายโคจากนายกไปนายขอตรงนั้นคือฐานเฟอร์จำนวนโคก็เท่าเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในประเทศไทยโกรธอ่ะมันขึ้นกับไบโอกับชีวะกับการโตเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะได้จากโคล้านตัวถ้าไม่ปรับตามที่ท่านรองพูดเนี่ยมันได้แต่เรื่องของอาจจะได้ income distribution เพราะคนเลี้ยงโคในประเทศไทยเนี่ย 90% เป็นรายย่อยเพราะนั้นเนี่ยถ้าโยกจากรายใหญ่ไปรายย่อยไม่รู้รายใหญ่จะให้ไหมนะโยกจากรายใหญ่ไปรายย่อยมีข้อแม้อีกรายย่อยต้องเลี้ยงเป็นนะไม่ใช่ไปเลี้ยงแล้วตายนะแล้วแกลนนะทำให้โกรธประเทศชาติก็จบอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับเชิงนโยบายการเมืองก็ดูไปเพื่อได้คะแนนเสียงแต่ภาพรวมของประเทศต้องดูนะครับระหว่างแผน 20 ปียุทธศาสตร์ชาติระหว่าง growth กับ income distribution ตรงนี้เนี่ยมันใช่หรือเปล่าในตรงนี้เนี่ยแล้วหนักกว่านั้นเพราะถ้าหากว่าทำได้ผลนะ growth ได้ผลปรับฐานการผลิตได้ผลก็ติดตั้งแต่ต้นนะครับว่าดีมานด์ภายในประเทศมันค่อนข้างจะไปตึ๊ดคนเพียงแต่ปรับเนื้อหามันแค่นั้นเองแต่สิ่งสำคัญถ้าไม่สามารถที่จะออกไปต่างประเทศได้เนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับน้ำทะลักเข้ามากรุงเทพแล้วระบายออกอ่าวไทยไม่ได้สุดท้ายแล้วน้ำจะเต็มในกรุงเทพแล้วราคาโคก็ตกก็เป็นฟองสบู่ลูกที่4ที่อาจารย์พูดเขียนต่อไว้ได้เลยนะครับเขียนต่อไว้ได้เลยถ้าหากว่าทะลักแล้วไม่สามารถเปิดน้ำออกได้เขียนต่อจากอาจารย์ไพบูลย์ต่อได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะตรงนี้เองที่บอกว่ามันไม่ใช่ดีมานด์ภายในประเทศที่ผมพูดเห็นด้วยที่มองเป็นเซกเมนต์ที่ผู้ดำเนินการมองนั้นคือเซกเมนต์การตลาดแต่สิ่งที่เราจะมองคือฮอลิสติกคือภาพรวมของโคเนื้อเราต้องมองทั้งภายในและต่างประเทศไม่ให้น้ำจมอยู่ในกรุงเทพแล้วน้ำเน่าสุดท้ายราคาก็ตกแล้วสุดท้ายก็ปัญหาก็เกิดนั่นก็คือโคล้านตัวที่จะเกิดขึ้นถ้าไม่ระมัดระวังการดำเนินการให้เป็นฮอลิสติกไม่ใช่ดูแต่เฉพาะล้านตัวแต่มองทั้งที่ท่านรองได้ให้ความเห็นมองทั้งด้านส่งออกที่สีเทาทั้งหลายเนี่ยอย่าให้เป็นสีเทาได้ไหมใครรับผิดชอบเหมือนที่ท่านว่าเนี่ยให้แก้นะเพราะตัวนี้เป็นทางออกของโกรธนะผมว่าทั้ง Income Digital ซึ่งบรรลุแผน 20 ปีของชาติโดยปริยายด้วยผมขอเสริมตรงนี้ครับถ้ามองภาพรวมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอนิดเดียวนะครับก็เดี๋ยวจะมีพี่สิทธิพรต่อนะครับถ้าถึงตรงนี้เนี่ยมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยผมสรุปอย่างนี้นิดนึงได้ไหมครับเผื่อผมสรุปผิดนะครับว่าอย่าคุณเมธาด้วยนะครับว่าที่จริงเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาด้านดีมานด์ในประเทศหรอกปัญหาดีมานด์ในประเทศมันโตขึ้นมีตลาดนะฮะแล้วอาจารย์กนกก็บอกว่าที่จริงเราต้องมองไปที่ต่างประเทศเราจริงๆเรามีปัญหาเพราะว่าส่งออกเวียดนามส่งออกจีนไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยมีปัญหาทุกวันนี้ที่ราคาวัวเนี่ยราคาต้นทุนก็แพงแต่ราคาขายได้ไม่ดีเพราะไอ้ตัวออกไปไม่ได้ถูกต้องไหมครับอันนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องของเดี๋ยวจะมีคุณเมธานะครับเดี๋ยวขอพี่สิทธิพรต่อนิดก่อนนะครับเชิญครับพี่ครับสวัสดีครับครับผมเห็นด้วยกับที่ดร.สกอตพูดนะคือเรื่องของตลาดที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เรื่องทำไมต้องอยู่รอดให้ได้นะครับตอนนี้เวียดนามเปิดเท่า 7,000 ตัวที่จริงล็อตแรกเนี่ยเราหมดวันนี้นะครับ28 กันยานะครับก็คือหมดไปละ 7,000 ตัวแต่เขาขยายไปถึง30 พฤศจิกายนนะครับอีก 7,000 ตัวทำไมเราส่งไม่ได้
นะครับไปนี่มาดูว่าเรื่องซัพพลายเชนทำไมเราทำไม่ได้ต้นทุนทำไมเราทำไม่ได้นะครับทำไมเราทำรางวัลความที่เขาต้องการไม่ได้นะครับการอีก 7,000 ตัวนะครับแล้วต่อไปเดือนเรื่องจีก็จะเปิดเข้ามาให้เราอีกนะครับอันนี้ก็ต้องเราไปคิดดูว่าทำไมเราทำไม่ได้ทีนี้สำหรับคนที่ผลิตเนื้อพรีเมียมปัญหาของเราคือเนื้อพรีเมียมเนี่ยเรามองที่ตลาดที่ว่าท่านเข้าไปในห้างสรรพสินค้าร้านปิ้งย่างเนี่ยไม่ต่ำกว่า3 แบรนด์นะครับที่อยู่ในโมเดิร์นเทรดเนี่ยแล้วทำไมไม่ใช้เนื้อเรานะครับถ้าเป็นปิ้งย่างถ้าปิ้งย่างแต่ละบอร์ดแบรนด์เนี่ยนะครับร้านเชลสเต็กนะครับไม่ว่าจะเนี่ยนะฮะร้านสเต็กต่างๆที่อยู่ตามห้างเนี่ยถ้าใช้เนื้อเราดินะครับทำไมเหมือนท่านดร.กระดกพูดว่าทำไมต้องสร้างค่านิยมให้บริโภคเนื้อไทยได้นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญอันนี้รอดได้นะครับพรีเมียมก็จะรอดได้นะครับโคที่เป็นลูกผสมที่เราไม่สามารถไปแข่งกันเนื้อกินย่างในออสเตรเลียได้ท่านก็ต้องเข้าใจโมเดิร์นเทรดปีถึง500,000 ตัวนะครับแต่ที่เราเรียกว่าโคมันเราเข้าไปไม่ได้เลยเพราะว่าไอ้นิววัวกินย่างที่มันเข้ามาเนี่ยมันถูกกว่าใช่ไหมมันทดแทนตัวไอ้500,000 ตัวนี้ไปเราเลยต้องหาไอ้500,000 ตัวนี้ออกไปต่างประเทศนะครับไปหาตลาดเวียดนามไปหาตลาดจีนแต่เราก็ทำตามที่เขาต้องการนะครับเป็นปัญหาเรื่องซัพพลายเชนเนี่ยที่ผมบอกแล้วซัพพลายเชนทำให้เกิดคำสั่งซื้อนะครับเพราะเอาเข้าจริงๆอ่ะอยู่ตรงไหนซัพพลายเชนเรานะครับเราจะทำยังไงให้เป็นรถเป็นรุ่นให้ได้โลจิสติกต่ำลงในการขนส่งต่างๆครับขอบคุณครับคราวนี้เรามาวนที่ซัพพลายเชนใช่ไหมครับปัญหาอยู่ที่ซัพพลายเชนใช่ไหมฮะคราวนี้ฮะครับถ้าเกิดท่านครับคือปัญหาเรื่องซัพพลายเชนเราไม่สามารถที่ผลิตมารับรุ่นให้ต้นทุนมันต่ำลงให้ได้ต้นทุนเราแพงทั้งมีตลาดถูกไหมฮะนะฮะคุณเบธาครับเมื่อกี้เห็นจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับผมขอผ่านก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมยังกลับไปคิดตรงที่ว่าอย่างที่ท่านอาจารย์สกรได้พูดนะครับว่าวันนี้พันธุกรรมมันก็จะบอกเราว่าเนื้อคืออะไรนะครับว่าวันนี้เราก็เห็นนะว่าข้อมูลที่เรามีอยู่ทุกๆสหกรณ์เป็นเนื้อโคพรีเมียมเนี่ยมีปัญหาเรื่องเนื้ออยู่ในห้องมืดน่ะที่เป็นตัวเงินเนี่ยนะครับมหาศาลครับนะครับที่ระบายออกไม่ได้ห้องมืดคือยังไงนะครับห้องเย็นห้องเย็นใช่ไหมครับโอเคครับเนื้อที่อยู่ในห้องเย็นนะครับโอเคเพราะในห้องเย็นไม่มีแสงสว่างนะครับยกเว้นใครอยากจะเข้าไปเห็นนะครับว่ามีตัวเลขเท่าไหร่ก็ไม่มีใครอยากเข้าไปครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่ติดนะครับส่วนที่ขายได้คือขายได้ไม่พอการขายส่วนที่ขายไม่ได้ก็จะติดนะครับเป็นกันทุกที่นี่คือปัญหาและค่าไฟนะครับแล้วก็จะเป็นปัญหาที่จะต้องหาเงินเข้ามาเสริมมาจ่ายนะครับมันก็จะเป็นปัญหาที่ไม่สิ้นสุดถ้าพูดอย่างนี้เป็นเรื่องของคุณภาพไหมครับว่าบางส่วนที่คุณภาพดีก็ขายได้ดีส่วนที่คุณภาพที่อีกหนึ่งตลาดก็แล้วกันนะฮะก็ไปไม่ได้เป็นประเด็นเรื่องของพาร์ทแต่ละพาร์ทไหมครับของเนื้อวัวครับทีนี้ผมก็จะกลับมาถึงมันก็ไม่พ้นถึงค่าของพันธุกรรมนะครับวันนี้ผู้นำอุตสาหกรรมโคเนื้อในระดับโลกเช่นสหรัฐอเมริกานะครับเขาไปถึง Gene Selection แล้วนะครับเขาสามารถบอกได้เลยว่าค่าของพ่อตัวนี้มันมีtenderness เท่าไหร่มี marbling เท่าไหร่มีคือ Gene Selection นะครับคือเหมือนคล้ายไปลักษณะอุตสาหกรรมไก่แล้วครับสามารถที่จะเลือกจีนเด่นออกมาได้แล้วนะครับมีการพัฒนาไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับด้วยกับการผสมอย่างที่คุณหมอนิติศได้พูดไปนะครับว่าที่ว่าทำแค่บาร์มันกับ Red Angus เป็นแค่ F1 นะครับเพราะนั้น Gene Selection ก็จะมาจากตัวพ่อ Angus นี่เป็นค่าของพันธุกรรมที่มีราคาแพงที่สุดในโลกนะครับเทียบกับทางวัวญี่ปุ่นได้เลยแต่เป็นอุตสาหกรรมครับเขาเป็น mass นะครับเป็น economy of scale นะครับแล้วก็ผู้บริโภคของเขาชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเรามีบราหมันนะครับที่วันนี้แข็งแรงมากในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับที่เป็นฐานแม่พันธุ์ที่สามารถจะผลิตขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การที่จะส่งต่อเข้าไปที่ไม่ว่าจะการขุนก็ตามกลางน้ำถูกไหมครับจากการที่จะต้องแลกพืชผลการเกษตรแล้วเรามองดูว่าพืชผลทางการเกษตรเนี่ยทางผู้นำของโลกเขาไม่ได้ใช้กากเขาไม่ได้ใช้เวสเขาใช้ตัวผลิตภัณฑ์เลยนะครับเพราะเขารู้ว่า
พันธุกรรมของเขาเนี่ยที่อย่างอาจารย์สกอร์ได้พูดว่า ADG มันมีอยู่นะครับมันสามารถที่จะต้องแลกได้ออสเตรเลียขายงัวที่ลงเรือมาให้เราขุนในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกเขาการันตี 1.5 มินิมัมนะครับ ADG คือการแลกเนื้อต่อวันต่อตัวนะครับที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยขนาดเขารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีให้เป็นแบบไม่ได้ตัวท็อปของพืชผลเกษตรนะครับเขาบอกการันตีด้วยกับค่าของพันธุกรรม เพราะฉะนั้นออสเตรเลียเองเนี่ยเป็นแมสนะครับเป็น economy of scale นะครับเราก็จะเห็นว่าเขาสามารถเขาลงทุนนะครับเขาลงทุนค่าของพันธุกรรมเขาซื้อพ่อพันธุ์บราหมันตัวหนึ่ง50,000 เหรียญ100,000 เหรียญนะครับเพื่อจะเอาไปพัฒนาฐานแม่พันธุ์ที่เขาผลิตนะครับเพื่อลูกออกมานี่คือตลาดที่เขาจะต้องส่งไปทั่วโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้มองว่าวันนี้พอไปถึงตรงเข้าลงค่าสัตว์ก็มาจบที่ carcass evaluation carcass grading นะครับของแต่ละสายพันธุ์เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแต่คำว่าเราสร้างเครือข่ายขึ้นมาเราสร้างเกษตรกรขึ้นมาแต่ค่าของพันธุกรรมไม่ได้ครับพอมันไม่ได้ปุ๊บมันก็มีผลกระทบไปถึงตรงไหนครับถึงที่ผมบอกว่าค่าคัสไม่ได้ตัดเกรดไม่ได้นะครับคุณก็ไม่ได้พรีเมียมของตรงนั้นแล้วก็จะไปเจอปัญหาของการมาร์เก็ตติ้งบริหารชิ้นส่วนอย่างที่ผมบอกว่ามันจะไปเหลือติดอยู่ในห้องเย็นครับผมอาจารย์สกรพอมีเสริมไหมครับเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของการพัฒนาพันธุกรรมโคเนื้อในประเทศไทยครับจริงๆความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเรื่องปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เป็นระบบเหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นโดยกลุ่มเกษตรกรที่พัฒนาโดยเฉพาะกลุ่มที่ทำบราหมันมันนานมามากแล้วจนกระทั่งบราหมันไทยเนี่ยได้ชื่อว่าเทียบได้กับอเมริกาแล้วก็ออสเตรเลียเพราะว่าพันธุกรรมดีๆมาอยู่ที่เมืองไทยแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เราคุยเรื่องอุตสาหกรรมโคเนื้อนะครับมันก็อาจจะดูบางอย่างที่สอดคล้องสอดรับแล้วก็ขัดแย้งนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามองความสวยของบราหมันเป็นรูปร่างแต่เราลืมไปว่าเวลาเขาพูดถึงโคขุนโคเนื้อเนี่ยเขาดูเวลาที่จะ invest เข้าไป feeding time ถ้าเรา feeding มันโดยใช้ระยะเวลาสั้นก็หมายความว่าเรามีต้นทุนต่ำแล้วเราได้น้ำหนักเท่ากับเขาเช่นเซตไว้ที่550เนี่ยถ้าเราใช้เวลาขุนสั้นหมายความว่าเราลงทุนน้อยแล้วเราได้น้ำหนักขายเท่ากับเขาแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าสู่ตลาดได้เร็วแล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องคุณสมบัติเพราะบราหมันเนี่ยนะครับในบางประเทศเขาใช้เป็นสายพ่อนะครับในบางทีเนี่ยด้วยความสามารถในการทนนะครับแล้วก็รูปร่างแข็งแรงเนี่ยเราไปปรับให้มันเป็นสายแม่รองรับเป็นมัลติพลายเออร์นะครับตัวคูณแล้วก็ใส่แองกัสหรือชาโรเล่หรือวากิวใส่เข้าไปได้ลูกผสม F1 ก็คือชั่วแรก 50% เนี่ยเราสามารถใช้ตัวผู้วงเล็บตัวเมียเนี่ยขุนแล้วก็ฆ่าออกมาได้เต็มที่เลยแต่บ้านเราเนี่ยเนื่องจากไว้ไปติดเหมือนกับตอนที่เราคุยสนทนาครั้งแรกว่าห้ามฆ่าตัวเมียปัญหาก็เลยก็ต้องแล้วตัวเมีย 50% เอาทำไงก็ต้องเอามาดูซิว่าจะอัปเกรดขึ้นมาเป็น 75ก็มีปัญหาอีกเพราะว่าเลือดสูงจะ75บราหมันหรือจะ75แองกัสก็ใช้ประโยชน์ได้คนละทางหรือจะสวิงไปอีกพันหนึ่งเลยเป็น3สายพันธุ์มันก็จะกลายเป็นสร้างปัญหาเพิ่มอีกแล้วถ้า3สายพันธุ์นั้นเป็นตัวเมียล่ะนะครับเรื่องเหล่านี้มันโยงไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าเวลามันไม่พอนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปว่าความก้าวหน้าเทคโนโลยีทางด้านปรับปรุงพันธุ์และพันธุกรรมของเราเนี่ยไม่เป็นรองใครนะครับแล้วก็นี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านเขาสนใจพันธุกรรมโดยเฉพาะเพศเมียของเรานะครับพม่าก็สนใจเพศผู้นะครับโดยเฉพาะบราหมันสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับเพราะว่าเขาเอาไปผสมกับเยสินแล้วก็เชเวนี่นะครับเรารู้ดีนะครับพี่นะครับเพราะว่าที่นู่นเนี่ยเขาพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพและรูปร่างมันใกล้เคียงกันนะครับก็การันตีว่าพันธุกรรมไม่ได้เป็นรองนะครับเราสามารถบริหารจัดการได้ถ้าเรารู้จักมันดีพอแล้วก็มีข้อมูลของมันที่ตอบสนองกับการเลี้ยงดูแล้วก็สภาพแวดล้อมของประเทศไทยโอเคครับผมเรียนเชิญพี่ชัยนนท์ครับเดี๋ยวขอไมค์พี่ชัยนนท์เป็นหนึ่งครับขอบคุณครับผมเชียร์นนท์ครับนะที่ปรึกษาสมาคมสถาบันในประเทศไทยนะครับจริงๆผมก็ไม่มีความรู้เรื่องโคเนื้อนะครับแต่เกี่ยวข้องเรื่องไก่กับสุกรก็มีคำถามได้จะถามท่านนิทัศน์ก่อนครับสนใจนะครับตรงว่าคำพูดที่ว่าบทบาทของนักสถาบันที่ถูกถอดหน้าที่จากพันธกิจของกรม
อยากให้ช่วยยกตัวอย่างชัดๆนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่าอันนี้คงเกี่ยวข้องกับสมาคม แล้วก็สภาการสัตวบาลวิชาชีพที่จะต้องมีบทบาทบ้านนี้มากขึ้นนะครับเป็นคำถามข้อหนึ่งอีกคำถามหนึ่งผมเพียงแค่ตั้งข้อสังเกตว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยผมแค่อุตสาหกรรมโคเนื้อเนี่ยประเด็นปัญหาหลักก็คือตัวเลขของตัว Data ที่มันไม่ชัดเจนแล้วมันตอบอะไรไม่ได้เลยทั้งดีมานด์ซัพพลายผมก็มีคำถามต่อว่านั่นคือสิ่งต้องปรับปรุงข้อมูลอันที่สองผมมีคำถามวิทยากรว่าทำไมอุตสาหกรรมโคเนื้อจึงเป็นพื้นที่ที่นักการเมืองชอบเข้ามาทำโครงการ แล้วก็เป็นโครงการทำไปแล้วก็โครงการสั้นๆแล้วก็ทิ้งความเสียหายต่อเนื่องมาตลอดผมยังไม่เคยเห็นรัฐมนตรีหรือนักการเมืองคนไหนที่มาบอกว่าจะให้นโยบายเรื่องการพัฒนาโคเนื้ออย่างไรมีแต่ให้โครงการมาตลอดนะครับทำไมถึงไม่เกิดโครงการนี้ในอุตสาหกรรมหมูหรืออุตสาหกรรมในไก่เนื้อได้พัฒนาแล้วให้คำถามผมนะครับแล้วผมคงถามต่อว่าเมื่อนักการเมืองให้โครงการแล้วทำไมผู้เกี่ยวข้องกับการโคเนื้อผู้นำถึงยอมรับโครงการง่ายๆทั้งที่เราก็ทราบว่าแต่โครงการทิ้งปัญหาให้กับผู้อยู่ในอุตสาหกรรมเยอะแยะเลยก็เป็นคำถามที่อยากตั้งคำถามนะครับแล้วก็คงจะเราจะร่วมมือกันอย่างในผู้นำอุตสาหกรรมในการที่บอกเราไม่เอาโครงการแล้วเราต้องการนโยบายที่ชัดเจนในการส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมโคเนื้อให้ก้าวไประดับที่เราต้องการอยากได้คำว่านโยบายมากกว่าคำว่าโครงการมากกว่ากับอันนึงนะครับผมอยากคิดว่าสิ่งที่อยากเรียกร้องทั้งเพื่อสำหรับโคเนื้อโคนมและสุกรก็คือไม่มีปัจจุบันนะไม่มีนักการเมืองหรือหน่วยงานราชการไหนบอกว่าประเทศเราจะมีนโยบายในการปราบเรื่องโรค FMD ให้หมดจากประเทศไทยเพราะถ้ากล้าพูดเป็นวาระแห่งชาติขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่หน่วยงานที่ต้องรีบทำก็คือกำจัดพวกของเถื่อนทั้งหลายตามชายแดนนะครับผมคิดว่าเรื่องวาระที่เป็นนโยบายระยะยาวที่ต้องเรียกร้องให้กระทรวงเกษตรว่าจะต้องตั้งเป้าหมายในการกำจัดโรค FMD จากประเทศไทยซึ่งจะได้อานิสงส์ทั้งโคเนื้อโคนมแพะแกะสุกรด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ระบบต่างๆผมว่ามันจะสามารถที่จะควบคุมดีขึ้นครับขอบคุณครับครับผมเรียนเชิญคุณนิติครับนะฮะมีคำถามจากพี่ชัยนนท์ครับขอบคุณมากครับพี่ชัยนนท์ที่สนใจ เพราะว่าในส่วนของวิชาชีพสัตวบาลเนี่ยนะครับถอดชัดเจนเลยนะครับผมมาตอนท้ายพี่ติ่งอยู่ตรงนี้นะครับก็มีพี่ติ่งนะฮะที่เป็นสายสัตวบาลได้เป็นรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ตบมือให้ท่านหน่อยครับ แล้วมีทศพรเนี่ยและปัจจุบันท่านเห็นไหมครับว่าเราไม่มีนักสัตวบาลแท้ๆที่จะขึ้นอยู่ในชั้นของการบริหารอันนี้ในการบริหารงานบุคคลนะครับในกระบวนการถ้าย้อนกลับไปรุ่นสมัยท่านอาจารย์ไพบูลย์อยู่นะครับเมื่อประมาณปี35-36อะไรก็แล้วแต่นี้ครับเรามาดูงบประมาณนะอันนี้เป็นกลไกสำคัญในเรื่องของการบริหารองค์กรงานผลิตเนี่ยนะครับ 70% นะของงบประมาณงานในเรื่องของสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ 30%ซึ่งอันนั้นถือว่าปลายเหตุโดยเฉพาะท่านเมธาดูอเมริกาเราเป็นส่วนใหญ่เขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของการส่งเสริมผมเดินร้องไห้จากกองควบคุมออกมาแล้วครับตอนที่สู้เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานฟาร์มผมเป็นคนหนึ่งที่ประธานโทษขอพาดพิงนะสมัยก่อนพี่ใหญ่เป็นหัวหน้าฝ่ายผมแล้วก็คุยกันเริ่มที่จะทำในเรื่องของมาตรฐานฟาร์มเริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับผมก็พยายามบอกว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของการรับรองมาตรฐานฟาร์มเนี่ยมันน่าจะมีวิชาชีพทางด้านสัตวบาลของเรานะในกระบวนการที่จะเข้าไปในเรื่องของการออดิตก็ดีในเรื่องของการให้คำแนะนำหรือเป็นที่ปรึกษาในกระบวนการผลิตทั้งหมดเห็นไหมครับก็ปรากฏว่าสุดท้ายไม่มีสัตวบาลเราในเรื่องที่จะเข้าไปมีบทบาทในกระบวนการตรงนั้นและที่เห็นได้ชัดวันนี้เนี่ยครับที่มันเป็นปัญหาในระดับพื้นฐานของการพัฒนาปศุสัตว์ไทยนะโดยเฉพาะผมพุ่งเป้ามาที่โคเนื้อนะไม่มีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมนะครับที่อยู่ในระดับอำเภอมีอำเภอก็จะมีสัตวแพทย์ซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็มีการบรรจุในสัตวแพทย์ลงไปซึ่งต่อไปอนาคตเนี่ยลายเส้นเขาจะมีบทบาทต่อการที่จะรับรองในกระบวนการนำเข้าส่งออกอันนี้เรายอมรับในกระบวนการแต่ว่าความจำเป็นในกระบวนการตรงนี้
เราเว้นวรรคมานานเลยครับไม่มีเจ้าหน้าที่หรือเป็นพนักงานราชการอะไรที่ทำหน้าที่ในการที่จะไปดูแนะนำเกษตรกรเรื่องสุขาภิบาลสัตว์การจัดการในเรื่องของอาหารการอะไรก็แล้วแต่นะครับเราเว้นวรรคจริงๆนะครับท่านในเรื่องตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่มีแล้วด้วยการที่ไปยุบตำแหน่งควบรวมหรือจะไปเอาผู้เชี่ยวชาญสักหนึ่งตำแหน่งกลายเป็นมายุบเด็กๆอย่างที่มันจำเป็นอยู่กับเกษตรกรในประมาณอย่างเงี้ยนี่คือในเรื่องของกลไกในเรื่องของการบริหารงานบุคคลในเรื่องของการดำเนินการที่เห็นได้ชัดว่ามันจึงทำให้งานส่งเสริมของเราเนี่ยมันเว้นวรรคไปนะครับผมถึงให้ความสำคัญกับสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทยผมเคยเป็นอดีตเลขาภาคเหนือเคยเจอกับท่านหลายครั้งตอนนั้นที่ผมทำหน้าที่อยู่เนี่ยเราพยายามประชุมเพื่อจะเป็นตัวเชื่อมบูรณาการกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาเกษตรกรหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อสร้างการรับรู้ในกระบวนการในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาวันนี้เราต้องบอกว่าวันนี้มันมีความจำเป็นนะในเรื่องของกระบวนการยกตัวอย่างเห็นให้ชัดนะที่มันขาดหายไปเนี่ยวิชาชีพส่งเสริมอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดลงไปที่เกษตรกรเนี่ยเราจะบอกเลยว่าเกษตรกรตอนนี้นะกระทรวงเกษตรเรามีอยู่4กองทุนนะที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้เช่นกองทุนฟื้นฟูกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรกองทุน FTA และกองทุนยั่งยืนหรืออะไรที่ว่าปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่เกษตรและสหกรณ์ดูแลซึ่งในเรื่องอย่างนี้ท่านเชื่อไหมครับว่าเกษตรกรในระดับพื้นที่ไม่เข้าใจวันนี้นำร่องให้เกษตรกรที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจนะครับถ้าท่านฟังหน่อยครับวิสาหกิจกู้ตรงกับกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรวงเงิน5 ล้านเนี่ยใช้กลุ่มค้ำกันเองอย่างนี้คือการเปิดโอกาสให้เกษตรกรในลักษณะนี้ซึ่งในลักษณะนี้แหละครับคือฐานที่มันเป็นทางอ้อมที่จะเป็นสร้างความเข้มแข็งในระบบการเลี้ยงโคเนื้อในประเทศไทยนะครับในกระบวนการพอมามองตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ท่านหมายถึงว่าเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อบางคนไม่อยากเลี้ยงนะครับแต่อยากจะปลูกพืชอาหารสัตว์เนี่ยมันขาดบุคลากรอย่างนี้และกิจกรรมหลายๆอย่างท่านต้องดูนะครับว่าวันนี้มันเปลี่ยนไปซึ่งมันน่าจะผนวกและผสมผสานในกระบวนการและต้องเปิดโอกาสในกระบวนการตรงนี้ผมถึงได้บอกว่าวันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมฝากไว้ว่าถ้ากรณีที่จะเดินในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมโคเนื้อไทยหรือปศุสัตว์ทั้งระบบยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในวิชาชีพ Animal Husbandry นะครับอันนี้ผมยืนยันว่ายังมีความจำเป็นครับครับเชิญพี่ครับเหลือเวลาอีก ขอ ไม่นานนะครับ ขอ เดี๋ยว นิด คุณ นึง เชิญ นะครับ ครับ คือในเรื่องของบุคลากรเนี่ยเพราะผมสัมผัสอยู่กับเกษตรกรรายย่อยเยอะ ทุกวันนี้เวลาปัญหาทั้งหมดที่เกษตรกรรายย่อยเจอนะครับในเรื่องของความรู้ต่างๆในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการจัดการแม้แต่ถึงสุขภาพสัตว์ผมได้เขียนเรื่องนี้ว่าจะให้มีสัตว์บาลตำบลสัตว์บาลเทศบาลเพราะทุกวันนี้อำเภอของกรมเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ที่อยู่ในระดับอำเภอทำงานไม่ทันครับแค่รายงานยังเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่พี่ถึงสร้างปศุสัตว์อาสาขึ้นมาก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าที่ควรแล้วก็ไม่ได้ทำงานให้ตรงตามความต้องการผมถึงได้ผลักดันเสนอไปยังสภาเกษตรกรชุดที่แล้วให้มีให้มีแต่ละตำบลเนี่ยถ้าตำบลใหญ่อาจจะมีหลายคนหน่อยทำหน้าที่ของสัตว์บาลทั้งหมดเลยและทุกสัตว์ด้วยไม่ว่าจะผสมเทียมไม่ว่าจะสุขภาพสัตว์อะไรต่ออะไรวัคซีนนะครับแม้แต่การดูแลให้ความรู้โดยเงินของอบต.หรือเทศบาลเนี่ยมีเงินครับเคยทำตัวอย่างไว้ที่บุรีรัมย์หนึ่งตำบลเขาจ้างเองเขาดูแลเองเขาไปทำเองเนี่ยและสามารถสำรวจสัตว์ที่อยู่ในตำบลของเขาได้อย่างละเอียดไม่ต้องยกเมฆนะครับไม่ต้องนั่งเทียนงั้นมันจะได้ข้อมูลที่แท้จริงออกมางั้นกรมจริงๆบางทีเราต้องผลักบางอย่างเนี่ยไปสู่ชุมชนที่เป็นอบต.และเทศบาลให้เขาทำหน้าที่ตรงนี้ผมถึงได้เรียกว่าสัตว์บาลตำบลแต่ก็ได้ข่าวไว้ว่ารัฐบาลนี้จะมีปศุสัตว์ตำบลนะครับแต่อย่าไปขึ้นกับกรมครับต้องให้ขึ้นกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกินเงินเดือนขององค์กรปกครองท้องถิ่นได้เป็นพี่น้องแล้วก็เด็กที่จบมาทางด้านสัตว์บาลไม่ว่าจะเป็นปวชปวสปริญญาตรีเข้าไปทำงานในนั้น
กับชุมชน อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกรรายย่อยทั่วไป ทีนี้คำถามที่สองว่าทำไมถึงชอบมีไอโครงการโคทั้งหลายเป็นล้านบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ มองดูให้ดีนะครับ ผู้เลี้ยงโคเนี่ยมีรายย่อยถึง 1.4 ล้านคนนะครับ 1.4 ล้านครอบครัวดังนั้นตรงนี้แหละคือฐานเสียงที่ใหญ่มหาศาล แต่คนเลี้ยงวัวเนี่ยเหมือนกับลูกคนใช้ครับ ผมเรียกว่าลูกคนใช้เพราะไม่ได้เคยเอาดูแลจากคุ้มครองกับผู้เลี้ยงวัวจากรัฐบาลโดยตรง แต่รัฐบาลที่สร้างโครงการขึ้นมาเพื่อจะมาหาผลประโยชน์ ผมยังเป็นห่วงอยู่อันหนึ่งนะครับ โครงการโคบานชายแดนใต้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแล้วคอยดูผลลัพธ์ที่จะออกมาภายใน3 ปีนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง มันก็คงจะคล้ายๆอีหลอบเดิมเพราะอ่านในตัวเนื้อหาของโครงการ แล้วผมก็วิเคราะห์โครงการแล้วผมก็ท้วงไป แต่ไม่มีใครรับฟังครับนะครับ ยังถามเลยว่าไพบูลย์ใจเด็ดคือใครนะครับ เพราะว่ามันโครงการครับเขาคือบทเรียนมันมีสอนมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับธกสก็จะเจ็บตัวต่อไปอีก แต่อันนี้ไม่ได้ใช้เงินธกสใช้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนะครับ แล้วใครกู้ใครค้ำกันยังไง เดี๋ยวก็ผลจะออกมามันก็จะออกมาเหมือนกับโครงการโคบานบูรพาซึ่งกรมปศุสัตว์เป็นจำเลยอยู่ทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ ผมถือโอกาสนี้เป็นการสรุปไปเลยแต่ละท่านนะครับ อาจารย์สกรต่อเลยไหมครับ สรุป นะฮะ สรุปประเด็นโคไทยจะไปรอดได้ยังไงใช่ไหมครับ คือตอนเนี้ยประเด็นก็คือว่าเรา เยอะมาก เดี๋ยวผมจะมีเวลาอีกนิดนึงนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะเราหมดเวลากันแล้วนะครับเพื่อให้สรุปเป็นประเด็น เพราะว่าเราคุยกันมา3 ชั่วโมงเดี๋ยวไม่มีประเด็นออกมาเป็นบทสรุปเนี่ยจะทางสมาคมจะทำงานลำบากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอฟังอาจารย์สกรเป็นบทสรุปคุณเมธาเป็นบทสรุปแล้วครับแล้วผมจะขอสรุปเพื่อทุกท่านเห็นท้องต้องกันเนี่ยก็จะมีสัก2-3 ข้อที่เป็นประเด็นใหญ่ๆเท่านั้นแหละครับแล้วก็จะได้จบการประชุมนี้ไปนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์สกรครับ ครับก็ขออนุญาตสรุปในฐานะของเป็นนักสัตวบาลคนหนึ่งของสมาคมสัตวบาลและของประเทศไทยนะครับสัตวบาลเราเนี่ยเป็นผู้ที่บริหารจัดการความรู้ทางด้านสัตวศาสตร์ เพื่อธุรกิจปศุสัตว์นะครับ management ทางธุรกิจนะฮะคำนี้น่าจะสรุปได้พอสมควร เพราะฉะนั้นในเรื่องของโคไทยไปรอดได้หรือไม่เนี่ยผมยังมั่นใจว่าเท่าที่ข้อมูลและประสบการณ์แล้วก็ความคลุกคลีกับเกษตรกรแล้วก็ผู้ผลิตในผู้ประกอบการด้วยเนี่ยคิดว่าไปรอด แต่ว่าถ้าอยู่เฉยๆมันก็มีโอกาสไม่รอดสูงนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะมัวมาถกกันเรื่องปัญหานะครับเราช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นสมาคมสถาบันการศึกษาตัวเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์ผู้ประกอบการทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่เราเรียกว่า stakeholder นะครับช่วยกันมุ่งเป้าไปที่ว่าจะทำยังไงให้อุตสาหกรรมโคเนื้อไทยเนี่ยไปรอดให้ได้แล้วก็อยู่ให้ได้ดีแล้วก็แข่งกันได้อย่างยั่งยืนในอนาคตครับคงสรุปได้ประมาณนี้ครับเพราะว่าเวลามันจำกัดเนื้อหามันเยอะนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ลงรายละเอียดนะครับ ครับเรียนเชิญคุณเมธาครับ ครับก็ผมก็ในฐานะนะครับผู้ที่ทำบราหมันนะครับในประเทศไทยมานะครับแล้วก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ทางผู้เลี้ยงของทางภาคอีสานที่เป็นจำนวนมากนะครับเป็นฐานเสียงของนักการเมืองด้วยนะครับที่เคยประกอบการของฮินดูบราซิลวันนี้ก็ทั้งหมดแล้วแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับมาจับ business model ของบราหมันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงตัวผู้ขายน้ำเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัวเมียทำลูกผสมนะครับเราก็จะเห็นอย่างมากมายว่าก็โฟลงมาที่ตลาดนัดนะครับเข้าไปที่คอกขุนนะครับแล้วก็คุณภาพของซากเพราะนั้นเรื่องราวพวกนี้มันเป็นพันธุกรรมที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นหลักการของบราหมันนะครับก็คือว่าทำยังไงให้ลูกดีกว่าพ่อลูกดีกว่าแม่มันก็คืออินฟินิตี้นะครับที่เราจะส่งต่อกันไปนี่คือมาตรฐานสากลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีวินัยนะครับเรายอมรับมาตรฐานตัวเราเองนะครับการพัฒนาการปรับปรุงมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นการส่งต่อนะครับไปถึงอุตสาหกรรมนะครับที่กลางน้ำปลายน้ำและผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มองว่า1เราจะต้องมีวินัยเราจะต้องมีวิชั่นให้ชัดเจนนะครับว่าเราจะทำอะไรตลาดคืออะไรนะครับเราต้องศึกษาเราต้องดูนะครับแล้วก็ดูว่าเราจะเป็นไซส์ไหนนะครับไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับอยู่ที่ทุนนะครับอยู่ที่พื้นที่นะครับเราเหมาะสมตรงไหนเราจะทำอะไรแล้วก็หน่วยงานราชการนะครับทางรัฐบาลก็ขอให้เป็น facilitate นะครับอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการทั้งหมดทั้งกระบวนการนะครับไม่ว่าจะเป็น
ทุกขบวนการทั้งหมดเราขอความอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราที่เราพร้อมที่จะขึ้นทะเบียนมีตัวตน ไม่ใช่สีเทาเหมือนที่ดร.กนกพูดนะครับให้ความอำนวยความสะดวกให้เราติดต่อได้ง่ายทั้งภาคพื้นอำเภอตำบลนะครับจังหวัดนะครับแล้วก็ภาคนะครับเพื่อจะได้เปิดออกมาให้ชัดเจนแล้วขึ้นทะเบียนหรือยังไงก็ตามนะครับเป็นโมเดลแบบไหน แล้วก็เราก็จะพยายามทำไงให้นะครับเป็นออกมานะครับโดยรวมถึงคุณภาพนะครับของอุตสาหกรรมโคเนื้อทั้งหมดนะครับตามระดับชั้นของผู้ผลิตขึ้นมานะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ